ท้ายสัญญาที่4.7แล้วก็ไปกันต่อตอนครั้งล่าสุดที่เรามาก็เคลียร์พื้นที่ถมสระน้ำนะครับจากการที่เห็นเคลียร์พื้นที่เมื่อครั้งที่แล้วที่เรามาดูชุดขุดเจาะหล่อเสาเข็มลงพื้นที่เรียบร้อยน่าจะนานแล้วล่ะเพราะที่ผมสังเกตดูนะนั่งรถไฟผ่านแต่ไม่ได้ถ่ายความคืบหน้าเนี่ยต่อเนื่องเลยล่ะเนี่ยครับเจาะลงไปเรื่อยๆไม่รู้ข้างล่างเป็นหินหรือเปล่านะชุดใหญ่ครับเหมือนชุดที่อยู่ตรงมวกเหล็กเลยที่ข้ามแอ่งมวกเหล็กได้ครับแป๊บเดียวครับถ้าได้ลงพื้นที่แล้วนี่ต่อเนื่องเลยแล้วก็เหมือนที่เราไปดูข้างหน้าก็จะเป็นข้ามถนนสุดบรรทัดแล้วก็ตรงดิ่งไปหมู่บ้านชินิวิวที่ไปดูที่หมาไร่เห่านั่นแหละ แล้วก็ตรงไปอีกประมาณไม่ถึงกิโลหลังสำนักสงฆ์ต้นไทรใหญ่ที่เป็นไร่ข้าวโพดแต่ก็เท่าที่ดูในเว็บของสัญญาที่3.1ก็ยังไม่เห็นเคลียร์พื้นที่ก็คงจะเริ่มจากตรงนี้ไปเลยครับเริ่มจากตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ข้ามไปก็ถ้าขุดเจาะหล่อเสาเข็มมาถึงเนี่ยเพราะแนวมันจะตรงมาอย่างนี้ของต่อหม้อถ่ายแค่นี้นะข้างหน้าเราก็เป็นถนนสุดบรรทัดต่อหม้อก็จะข้ามไปตรงบริเวณนี้แหละไปหมู่บ้านชินิวิวถ้าดูดีๆตามร่องจะเห็นแท้งน้ำประปาที่ผมบอกให้ดูนั่นแหละแล้วก็ตรงดิ่งไปข้ามรางที่จะไปมาบกระเบาแล้วก็ไปเจอต่อหม้ออีกชุดหนึ่งที่เราจะไปดูก่อนถึงโรงเรียนทับกวางครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันทีมชุดใหญ่2 คันเจาะแล้วก็ผูกเหล็กไว้เรียบร้อยสักพักก็จะมีรถเครนบริการหย่อนเหล็กลงไปแล้วก็หล่อเทปูนลงไปก็เป็นเสาเข็มเดี๋ยวทริปนี้เราจะไปตามสัญญาที่ 3.1 ไปเรื่อยๆครับว่าจะไปถึงสถานีกลางดงแต่ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่าโอ้ถ้าได้นี่ไปจอดน้ำบาดาลบ้านเรานะอ๋อนี่ไงเครนหย่อนเหล็กเตรียมไว้รอแล้วเร็วครับเป็นทีมเวิร์กเลยแหละสัญญาที่ 3.1 ไม่มีสะดุดเท่าที่นั่งดูนะ
เดี๋ยวเราไปต่อครับขบวน135ไปอุบลมาถึงแก่งคอย9:29 นาทีว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะที่เราเดินมาดูเมื่อกี้ครับจะข้ามถนนสุดบรรทัดแล้วก็ตรงไปหมู่บ้านชินิวิวข้างหน้าเรานะครับบ้านชินิวิว
เราเดินมาดูเมื่อคลิปที่แล้วที่ลงพื้นที่ ก็ยังไม่มีการดำเนินการสร้างต่อครับจะยุ่งยากหน่อยนึงครับเตรียมแล้วครับแต่ทีนี้ว่าจะเป็นอุโมงค์แบบไหนหนอซอกล่องหมดหรือว่าไงครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง
แต่ที่แน่ๆสูงกว่าอุโมงค์ทางไกลครับ ถุงละ20 บาท น่าจะประมาณ มีถั่วต้มมะม่วง ยังเป็นนวรัตน์ทำให้อยู่ครับ เลยจากปากอุโมงค์มาเรื่อยๆระยะทางก็600 เมตรนิดๆ140 กว่าเมตร เดี๋ยวจะมีจุดสิ้นสุดสัญญาที่ 3-2 ที่ทำอุโมงค์แล้วก็ทำทางวิ่งเลยมา นี่ครับบริเวณจุดสิ้นสุดสัญญาที่ 3-2 แล้วก็เริ่ม 3.1 เส้นทางก็จะสลับกันระหว่างตอหม้อกับระดับดินแล้วก็สะพานสลับกันไปเรื่อยๆหินลักษณะหินก็จะเป็นหินกราบครับ ไม่แน่ใจว่าจะต้องทำแบบไหน แต่เห็นไถเปิดพื้นที่อยู่ระดับหนึ่งนี่ก็เป็นร่องลำห้วย มาจากเขานั่นแหละเขาเรียกเขาแข็งม้าหรือเปล่า แล้วก็ทางวิ่งรางเดิมมาจากหินลับก็อยู่ข้างบนนั่นแหละครับห่างเราอยู่ประมาณเป็น100 เมตรอยู่นะตรงนี้ส่วนรถไฟความเร็วสูงก็เลาะเราไปเรื่อยๆเห็นทำทางสวิตมาแล้วล่ะครับตรงข้ามกับรางเดิมแต่ยังไม่เข้าพื้นที่ตรงบริเวณที่ก่อสร้างตรงนี้นะ แล้วก็เสาโทรเลข น่าจะพ้นอยู่มั้งเพิ่งทำใหม่หรือว่ายังไงตรงที่เรามาดูแล้วว่าจะเบี่ยงข้ามเป็นยังไงก็อยู่ข้างหน้าเรานี่แหละฮะอย่าให้เข้าพื้นที่ก่อนนี่ครับครั้งที่แล้วเราเดินมาถึงตรงนี้แหละรางมาจากหินลับก็อยู่ข้างหน้าเราเบี่ยงเข้ารางเดิม1 เดือนผ่านไปครับดูว่าจะได้แค่ไหนลักษณะก็จะคล้ายๆกับแถวโคราชแหละมั้งสำหรับคอสะพานนะครับเริ่มประกอบที่จะรอต่อหม้อแล้วครั้งแรกที่เรามาเพิ่งกำลังปลูกเหล็กเนี่ยปลูกเหล็กลักษณะแค่เป็นแบบนี้
ต่อหม้อก็จะข้ามถนนหมายเลข2224จุดอ้างอิงนั่นเหรอเริ่มแล้วครับเริ่มเข้าพื้นที่แล้วครับซานี่ฝั่งนี้ก็เริ่มเคลียร์พื้นที่แล้วเดี๋ยวเราลงที่มวกเหล็กครับสำหรับกระบวน135จริงๆอยากจะไปถึงกลางดงแต่135ไม่จอดบริการขบวนที่135จะยังไม่ออกจากสถานีมวกเหล็กเนื่องจากต้องรอออกตามกำหนดเวลา 10:14 นาทีค่ะขบวน135เมื่อกี้อยู่มวกเหล็ก เรามาทันพอดีโอ้สวยงาม
ฉลับนะฉลับลงอัญมองหน่อยนึงไม่แน่ใจว่าจะทุบหมดหรือว่าจะทุบแบ่งๆเฮิร์บไทยจง168ครับแล้วก็เส้นทางก็จะตรงดิ่งไปทางกลางดงครับตรงโน้นแหละครับที่เราไปดู แต่ก็น่าจะกำลังทำกันอยู่เดี๋ยวเราไปดูตรงสถานีกลางดงไปเลย ให้ถูกต้องครบถ้วนค่ะขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาที่234รับส่งผู้โดยสารจากสถานี
เทียบอยู่ในชานชาลาลำที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาขบวนที่สองสามสี่และผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสุรินทร์ไปหาสถานีกรุงเทพ